แอปพลิเคชัน Monkey Story เปิดตัวเวอร์ชันใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว มาพร้อมกับนิทานภาพแบบอินเทอร์แอคทีฟกว่า 1,400 เรื่อง วิดีโอแอนิเมชันและเกมการศึกษาสนุกๆ อีกมากมาย คุณพ่อคุณแม่รู้วิธีใช้งานและเรียนไปพร้อมกับลูกบน Monkey Story แล้วหรือยัง ให้ Monkey ช่วยแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่ได้ผลดีเยี่ยม Monkey Story มี 2 กิจกรรมหลัก อ่านนิทานภาพแบบอินเทอร์แอคทีฟและเรียนตามเส้นทางการเรียนสำหรับนิทานภาพแบบอินเทอร์แอคทีฟคุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกอ่านวันละเรื่องพร้อมทำครบ3กิจกรรมคืออ่านเล่นพูดการผสมผสานนี้จะช่วยให้ลูกเข้าใจเนื้อเรื่องจำคำศัพท์ได้ดีและกล้าพูดภาษาอังกฤษอย่างมั่นใจสำหรับเด็กที่เพิ่งเริ่มต้นคุณพ่อคุณแม่สามารถอ่านไปพร้อมกับลูกและช่วยอธิบายเมื่อลูกยังไม่เข้าใจได้ค่ะ กิจกรรมการเรียนตามเส้นทางการเรียนประกอบด้วย7ด่านซึ่งได้รับการออกแบบให้มีระดับความยากเพิ่มขึ้นทีละขั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกเรียนอย่างน้อยวันละ1 บทตามลำดับที่แนะนำไว้ในโปรแกรมค่ะนอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถให้ลูกฟังหนังสือเสียงหรือวิดีโอแอนิเมชันทุกวันเพื่อให้เด็กได้สัมผัสภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติคุ้นเคยกับจังหวะน้ำเสียงการออกเสียงรวมถึงเพิ่มคลังคำศัพท์โดยไม่รู้สึกกดดัน เคล็ดลับเล็กๆช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 1. รักษานิสัยการเรียนอย่างสม่ำเสมอทุกวันขึ้นอยู่กับอายุสมาธิของเด็กแต่ละคนคุณพ่อคุณแม่ไม่ควรบังคับให้ลูกเรียนมากเกินไปในครั้งเดียวแต่ควรให้ลูกสร้างนิสัยการเรียนที่ดีโดยการเรียนวันละ1 บทเป็นประจำ 2. ให้เวลาลูกค้นหาและสำรวจระหว่างการเรียนคุณพ่อคุณแม่ไม่ควรอธิบายบทเรียนให้ลูกในทันทีลองปล่อยให้ลูกใช้ความอยากรู้อยากเห็นเดาและเรียนรู้ความหมายของคำใหม่จากภาพหรือจากการลองผิดลองถูกกระบวนการนี้จะช่วยให้ลูกจำได้ลึกซึ้งขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ 3. ไม่ควรหยุดชะงักระหว่างที่กำลังเรียนบทเรียนแต่ละบทใน Monkey Story ได้รับการออกแบบให้ต่อเนื่องและเข้าใจง่ายดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกเรียนจนจบบทหากมีการหยุดกลางคันควรให้ลูกเริ่มเรียนในวันถัดไปเพื่อให้ได้ผลพันธุ์ที่ดีที่สุดค่ะ 4. ให้กำลังใจลูกหลังทำกิจกรรมทุกครั้งทำซูมเล็กๆหรือการให้กำลังใจลูกหลังเรียนจบบทหนึ่งจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญทำให้ลูกมีความสุขและพัฒนาขึ้นทุกวันและนี่คือเคล็ดลับจากมังคีที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับลูกได้อย่างง่ายดายดาวน์โหลด Monkey Story ได้เลยวันนี้